ท่านลูกค้าทุกท่านครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับอาร์มนะครับร้าน99เจริญทรัพย์เกษตรนะฮะวันนี้นะครับผมมีความภูมิใจอยากจะนำเสนอด้วยกันคือในการแบทเทิลระหว่างเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงระหว่างเครื่องเบนซินกับเครื่องดีเซลนะครับลูกค้าควรจะเลือกใช้แบบไหนดีถึงจะเหมาะกับตัวของท่านเองนะครับนำมาด้วยกันอยู่2รุ่นนะครับก็คือรุ่นเจ้าเครื่องเบนซินนะครับจะเป็นเครื่องยี่ห้อว่าทาสวานะครับตัวนี้16แรงนะครับเป็นปั๊มดูดนะครับ3นิ้วแล้วก็ออก2นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็เจ้าตัวพายุนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับ10แรงเป็นปั๊มนะครับปั๊มไฟปั๊มเหมือนกันทั้งคู่นะครับไฟปั๊มเหมือนกันทั้งคู่แต่ว่าแตกต่างกันที่เบนซินจะ16แรงนะครับแต่ถ้าเป็นดีเซลสูบตั้งตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่10แรงนะครับครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะมาพูดเปรียบเทียบแบตเทิลกันระหว่าง2ดีเซลกับเบนซินนะฮะผมขอพูดในเรื่องของรายละเอียดสเปคคร่าวๆให้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยได้ดูการรีวิวแบบฉบับเต็มๆสำหรับเครื่องทาสวาแล้วก็เจ้าดีเซลพายุตัวนี้นะฮะมาเริ่มที่ตัวแรกนะครับที่ตัวแรกเลยเนี่ยไอตัวทาสวาตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด16แรงนะครับเบนซินเป็นเครื่องเบนซินนะครับสตาร์ทมือนะครับผมตัวนี้นะครับปั๊มนะครับถ้าเป็นภาษาพื้นก็คือเขาเรียกว่าปั๊มดับเพลิงนะครับปั๊มดับเพลิงตัวนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกปั๊มที่สามารถส่งแรงดันได้สูงนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถดูดน้ำลึกได้ 7-8 เมตรนะครับท่อดูดเนี่ยขนาด3นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของท่อส่งเนี่ยก็ให้มา3ทางนะครับก็จะเป็นขนาด2นิ้วครึ่งแล้วก็นิ้วครึ่งนะครับผมนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพการส่งน้ำเนี่ยสามารถส่งน้ำไกลได้ที่ 1,000 เมตรนะครับเจ้าทาสวา16แรงตัวนี้สตาร์ทมือนะครับนะครับคร่าวๆนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับแบรนด์ว่าพายุนะครับเป็นเครื่องดีเซลสูบตั้งนะครับพละกำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่10แรงนะครับในส่วนของปั๊มเนี่ยปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊มตัวเดียวกันเลยกับเจ้าตัวทาสวานะครับดูดน้ำขนาด3นิ้วนะครับตัวส่งน้ำเนี่ยให้มาตัวขนาด2นิ้วครึ่งแล้วก็นิ้วครึ่งนะครับเป็นระบบสตาร์ทมือทั้งคู่นะครับเป็นส่วนปั๊มเนี่ยประสิทธิภาพในการส่งน้ำของเขานะครับตัวนี้จะอยู่ที่900เมตรนะครับ900เมตรเทียบในเรื่องของสเปคการใช้งานทั้ง2ตัวนะครับว่าลูกค้าจะเลือกตัวไหนดีนะครับระหว่างเครื่องดีเซล10แรงนะครับสูบตั้งกับเครื่องเบนซิน16แรงนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับในเมื่อมันเป็นปั๊มที่เป็นปั๊มดับเพลิงทั้งคู่หรือว่าฝ่ายปั๊มทั้งคู่เลยนะครับเราจะเลือกยังไงดีนะครับเบนซินเนี่ยมันส่งน้ำได้ไกลถึง 1,000 เมตรนะครับเบนซินเนี่ยส่งน้ำได้ไกล 1,000 เมตรนะครับแล้วก็ให้ปริมาณส่งน้ำเนี่ย1ชั่วโมงได้ 80,000 ลิตรนะครับ 80,000 ลิตรนะครับส่วนดีเซล10แรงสูบตั้งเนี่ยส่งดูดน้ำได้ลึก 7-8 เมตรแล้วก็ส่งน้ำได้ไกลเนี่ยประมาณ900เมตรนะครับแล้วก็ให้ปริมาณน้ำอยู่ได้อยู่ที่ 40,000 ลิตรนะครับ 40,000 ลิตรนะครับในเรื่องของการบริโภคน้ำมันเนี่ยตัวนี้นะครับถ้าเราเล่นกันเต็มที่เนี่ย1ชั่วโมงเนี่ย1ชั่วโมงต่อ1ลิตรนะครับสำหรับเครื่องเบนซิน16แรงทาสวาตัวนี้นะฮะแล้วก็ไอเจ้าพายุ10แรงตัวเนี้ย1ชั่วโมงนะครับ1ลิตรนะครับจะได้อยู่ประมาณ3ชั่วโมงตัวนี้จะประหยัดกว่านะครับแต่ว่าเขาจะ ส่งน้ำได้ปริมาณที่น้อยกว่าแล้วก็ให้น้ำปริมาณที่น้อยกว่าตัวเจ้าเบนซินนะครับคือมันก็ต้องแลกกันนะครับท่านลูกค้าก็คือมันประหยัดน้ำมันก็จริงแต่คือเครื่องมันทำงานได้รอบไม่สูงไม่จัดจ้านเท่ากับเครื่องเบนซินมันจะทำงานได้รอบที่สูงกว่าดังนั้นเนี่ยการให้น้ำเนี่ยปริมาณการให้น้ำเนี่ยมันถึงได้เยอะกว่านะครับถ้าเราเทียบในเรื่องของการความทนทานเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีเซลมันจะมีความทนทานกว่านะครับมีความทนทานกว่านะครับ
ต้องการส่งน้ำในปริมาณที่เยอะๆต้องการความรวดเร็วนะครับรวดเร็วแล้วก็ส่งน้ำที่ระยะไกลๆระดับ 1,000 เมตรนะสำหรับเครื่องดีเซลนะครับถ้าท่านไหนที่ต้องการเน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันแล้วก็ส่งน้ำที่ไกลน้องๆเจ้าเครื่องเบนซินตัวนี้ผมจะแนะนำเป็น10แรงตัวสูบตั้งตัวนี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันแล้วก็สามารถส่งน้ำได้ไกลน้องๆเจ้า16แรงตัวนี้เลยตัวนี้ลูกค้าจะถามว่ามันสามารถให้น้ำหัวสปริงเกอร์เนี่ยได้กี่หัวนะฮะจากวันนั้นที่ผมได้ลองมีอยู่คลิปหนึ่งนะคลิปก่อนหน้านี้ผมลองเจ้าเครื่องดีเซล10แรงนะครับมันเร่งอยู่ประมาณครึ่ง 50% ได้อยู่ประมาณ81หัวนะฮะประมาณจริงๆมันได้เยอะกว่านั้นแต่ว่าผมเปิดแค่นั้นพอนะครับถ้าถามว่า100-200หัวเนี่ยสบายๆสำหรับเจ้าเครื่อง2ตัวนี้สบายๆแล้วในเรื่องของการดันน้ำขึ้นเขาขึ้นอะไรพวกนี้มันได้ทั้งคู่ลูกค้าก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับว่าอยากจะได้เป็นตัวไหนนะครับเหมาะกับลูกค้านะครับเหมาะกับลูกค้าเหมาะกับการใช้งานของตัวเรานะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักนะครับตัวนี้50โลนะครับตัวนี้50โลตัวนี้67กิโลแล้วก็เขาจะมีตัวนี้เขาจะแถมเจ้าพายุตัวนี้ตัว10แรงตัวนี้เขาจะแถมเป็นลูกล้อเลื่อนมาให้ด้วยนะครับเลื่อนมาให้ด้วยแต่ตัวนี้ไม่มีลูกล้อนะครับเราก็ต้องยกเอาเจ้าดีเซล10แรงตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับแล้วก็สำหรับทาสวาตัวนี้นะครับทาสวาตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 15,500 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับรับประกัน1ปีเต็มทั้งคู่นะครับ1ปีเต็มทั้งคู่เลยหากท่านไหนชอบเครื่องแบบไหนจะดีเซลหรือเบนซินอะไรยังไงก็สุดแท้ก็แล้วแต่นะครับสุดแท้ก็แล้วแต่วันนี้ผมเองก็อาจจะพูดรายละเอียดหรือประโยชน์การใช้งานได้ไม่หมดนะครับได้ไม่หมดตามที่หลายๆท่านอาจจะต้องการอะไรเงี้ยยังไงก็รบกวนโทรมาสอบถามหลังไมค์ผมก็ได้นะครับผมก็ยินดีนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ